นี่นะทุกคนวันนี้ป้าจะปาเตียวจากร้านลูกปัดเก่าเขานะร้านลูกปัดในซอยเนาะเขาจะเดินมาตั้งหลังเนอะทุกคนร้านป้ามาได้หลายทางแต่วันนี้ป้าจะปาเดินเข้าซอยน้อยๆนี่นะเข้าซอยน้อยๆนี่มาเลยที่เปิ้นขายของเช้าเข่าเนี่ยนะทุกคนเดินเข้ามาเลย เดินเข้ามาฮือทะลุถนนใหญ่เลยนะเขาฮือเดินฮือทะลุถนนใหญ่แล้วเขาจะไปเจอข้างวัดแสนฝางถนนที่อยู่ข้างวัดแสนฝางอะแต่นะเขารถจอดข้างวัดแสนฝางท่านก็ได้แล้วก็เดินไปมันจะง่ายร้านป้านี่นะจะไปง่ายเนอะพอเขาเดินทะลุถนนใหญ่มันก็เขาจะเห็นป้ายวัดแสนฝางนะอันนี้ถือว่ามาถูกต้องละเดินทะลุถนนใหญ่พอเขาทะลุถนนใหญ่เสร็จเขาขวามือเนอะเลี้ยวขวาจะเห็นแบบนี้ถ้าเห็นแบบนี้นะถือว่ามาถูกต้องละเขาจะผ่านติปเปิลฝากรถนะเขาจะเดินตรงไปเลยตรงไปเจอสี่แยกนะทุกคนพอเขาเจอสี่แยกปุ๊บเขาจะหันซุ้มประตูจีนแดงๆเนี่ยเขาตรงไปเลยเลาะตามฟุตบาทไปเลยเขาเห็นส่วนแบบนี้ถือว่ามาถูกต้องละเด้อเขาเห็นซุ้มประตูจีนแดงๆแบบนี้แล้วนะเขาเดินข้างนะเดินข้างซุ้มประตูจีนเข้าข้างซุ้มประตูจีนไปเลยต่างที่จะไปกาดหลวงนะทุกคนเขาเดินเข้าข้างซุ้มประตูจีนนี่แล้วเขาเดินเข้าไปเข้าไปเนี่ยจะหันร้านป้าเลยป้ายสีชมพูเนี่ยป้ายสีชมพูเขาเดินตรงไปข้างข้างถนนป้ายสีชมพูจะอยู่ข้างถนนอันนี้ป้ายญี่ปุ่นเนอะแล้วเดินมาอย่างนี้หันร้านอย่างนี้หันหน้าร้านอย่างนี้ถือว่าถูกต้องนะทุกคนอันเนี้ยถือว่าถูกต้องละมาร้านป้ามันจะงามเนอะเขาขายเสื้อผ้าพื้นเมืองขายงานคราบต่างๆให้นักท่องเที่ยวนะทุกคนชั้นล่างนะหน้าตาแบบนี้ถือว่ามาถูกต้องละแล้วป้าก็จะมีป้ายสีชมพูให้พอป้าจะติดป้ายชัดเจนร้านลูกปัดชั้น2อีนะทุกคนเดินเข้ามาเลยเนอะอ่ะวันนี้จะพาชมร้านป้าจะเป็นแบบนี้นะไม่ต้องตกใจร้านลูกปัดจะอยู่ชั้น2เนอะอันนี้จะขายเสื้อผ้าพื้นเมืองนี่นะขายของให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศเดินทั้งวันน่ะเนี่ยเขาจะมีป้ายชัดเจนให้พอแล้วจะมีพนักงานขายอยู่ตรงนี้2 คนนะจะมีพนักงานขายเนี่ยจะมีลูกปัดมีของถามพนักงานได้ว่าร้านลูกปัดเนี่ยเขาจะหั่นเชือกเทียนนะทุกคนหั่นเชือกเทียนเนาะเห็นงานคราบต่างๆนะร้านป้าจะงามเนอะนักท่องเที่ยวทั้งวันนะเห็นบันไดเซ็ตเดินขึ้นตักบันไดได้เลยอันนี้เห็นบันไดอันนี้เห็นเชือกเทียนร้านลูกปัดจะอยู่ชั้น2เห็นเนาะจะเห็นป้าทำป้ายติดไปแล้วเดินขึ้นบันไดไปจะมีทีมงานอยู่ตรงบนแล้วก็ลูกปัดข้างบนนี่จะนักเนอะอลังการงานสร้างนะทุกคนเพราะมันกว้างกว่าเดิมบอกว่าจะเป็นงานรับงานไปทำที่บ้านอีเนาะงานเอาสร้อยมาซ่อมมาได้เลยเนอะชั้นบนนะชั้น2นะ